จริงๆผมเริ่มวันของผมและก็สิ้นสุดวันของผมจากการไตร่ตรองและผมก็วางแผนเอาไว้แล้วในการตัดสินใจของผมทุกครั้งได้มีการไตร่ตรองและวางแผนมาแล้วอย่างชัดเจนสิ่งที่ผมกระทำทุกอย่างมีเหตุและผลของมันเสมอที่โรงแรมคอนราดเกาะสมุยครับผมดูแล3ร้านอาหารนะครับร้านอาหารเซตร้านอาหารอาซูแอนร้านอาหารจันครับจริงๆแล้วผมทำงานอยู่ที่ดูไบเป็นเวลาหลายปีเวลานานจริงๆผมรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าผมอยากกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยผมเป็นลูกชาวนาลูกชาวบ้านทั่วไปนะครับผมโตที่จังหวัดหนองบัวลำพูครับซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งของภาคอีสานของเมืองไทยครับสไตล์การทำอาหารของผมเป็นสไตล์อาหารไทยแบบโบราณแต่ว่าผมพยายามสร้างสิ่งที่แปลกใหม่ที่ไม่เหมือนใครจะว่าไทยโมเดิร์นก็ได้แต่ว่าทุกอย่างต้องเป็นสูตรโบราณผมกลับมาทำงานที่คอนราดเกาะสมุยก็คือผมอยากอยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวมากขึ้นเห็นไหมแฝดลูกแฝดผมก็สอนลูกผมปลูกผักปลูกต้นไม้ทำนาด้วยวิธีของผมเองและผมก็ภูมิใจในตัวเขามากๆสำหรับตัวผมแล้วการเป็นพ่อที่ดีมันมีความสำคัญกับตัวผมมากๆเอาไปทำพิซซ่าเอาไปใส่สเต็กจานสเต็กโครงการโปรเจกต์ไอริสฟาร์มของเรามีพื้นที่5 ไร่คือคอนเซปต์เลยเราพยายามจะสร้างสรรค์ผักหรือโปรดักต์ที่เป็นออร์แกนิกเพื่อจะนำมาใช้ในโรงแรมพืชผักที่ปลูกยากในฟาร์มตอนแรกก็เพราะดินนะฮะดินที่นี่เป็นดินที่แข็งมากแล้วก็เข้ามาปรับสภาพดินจนพอเพาะปลูกได้ผมก็เริ่มปลูกโอเคพี่ตอนนี้ผ่านมากี่ปีแล้วตอนนี้ก็จะเข้าปีที่4นะฮะค่อนข้างที่จะดีเลยครับตอนนี้ค่อนข้างที่จะดีตอนนี้ปลูกได้ทุกอย่างแล้วเนาะหมายถึงว่าในผักในฤดูกาลนะฮะหน่อไม้ฝรั่งก็ขึ้นยากทางใต้ด้วยนะฮะเชฟตันได้แนะนำว่าน่าจะทดลองปลูกนะครับตอนนี้8 เดือนก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วครับผมพืชผักผลไม้ของเรา 70% นะฮะได้ส่งขึ้นไปที่ตัวของโรงแรมคอนราดเลยนะครับของเราแล้วก็เพิ่มเติมมาเลี้ยงสัตว์ด้วยแล้วก็มีทั้งไก่ไข่แล้วก็เป็ดไข่ของเราว่าโอเคอยู่เพิ่มขึ้นเพราะว่าเราใช้ประมาณวันละสำหรับพี่ป๋องนะครับเป็นคนดูแลสวนผักไฮโดรโปนิกให้เราสักประมาณ2 อาทิตย์น่าจะไม่เกินอาทิตย์กว่าใช่ครับน่าจะพอดีเมื่อครบอายุระยะเวลา45 วันที่สมควรจะเก็บเกี่ยวพี่ป๋องจะนำผักสดพวกนี้ส่งทุกครัวทุกร้านอาหารในโรงแรมส่วนเมล็ดกาแฟของเราที่โบทานิก้าเราได้คัดสรรเมล็ดกาแฟจากดอยช้างซึ่งเป็นเมล็ดกาแฟคุณภาพเป็นกาแฟประเภทไหนครับเป็นอาราบิก้าครับสายพันธุ์คาติมอร์เป็นพื้นที่ที่ดีสุดสำหรับปลูกในสายพันธุ์นี้นะครับเราอยากให้ลูกค้ามีความเชื่อมั่นในคุณภาพส่วนตัวผมแล้วผมมีความผูกพันกับแผ่นดินไทยซึ่งเป็นผืนแผ่นดินบ้านเกิดก็ช้างมีส่วนสำคัญกับชาติไทยมาเป็นเวลายาวนานนะครับแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ที่ธงชาติการที่ผมได้ไปเยี่ยมชมผมทำให้ผมรู้สึกเงียบสงบเรียกว่าเป็นสัตว์นำโชค ค
ตอนที่ทำงานอยู่ดูไบผมเจอซูเชฟคนหนึ่งนะครับชื่อเชฟกุ้งซึ่งเชฟกุ้งเขามีความถนัดทางด้านของอาหารไทยก็เลยเชิญชวนเชฟกุ้งมาร่วมงานด้วยครับทั้งทะเลทั้งภูเขามีปัจจัยหลักและมีความสำคัญในการครีเอทเมนูของผมอย่างมากคือในการคัดสรรวัตถุดิบหรือโปรดักที่เข้ามาใช้ในเมนูเนี่ยคอนราดสมุยเป็นโรงแรมลักชัวรี่5 ดาวก็จะมีติดชายทะเลส่วนลูกค้าของเราวิวที่สวยที่สุดมีสแตนดาร์ดเป็นของตัวเองก็เป็นสิ่งตั้งใจและก็เป็นคนเลือกเองว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะสร้างสรรค์เมนูออกมาให้เพอร์เฟกต์ได้มันจริงๆเริ่มจากครอบครัวครับกว่าจะสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ได้ขนาดนี้เนี่ยต้องมีคนช่วยเหลือมีคนเหมือนทำบุญแล้วก็มีจุดหมายที่ชัดเจนถ้ามีจุดหมายที่ชัดเจนผมจะเดินตามทางนั้นพวกพืชผักเราปลูกเองเป็นออร์แกนิกเป็นอะไรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเห็นจากสุขภาพคนใกล้ตัวมากกว่าเพราะฉะนั้นผมถึงคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตมนุษย์อย่างมากค่อนข้างเป็นคนมีระเบียบวินัยและมีเป้าหมายที่ชัดเจนที่บริการอาหารที่อร่อยที่สุดอาหารไทยเนี่ยเราสามารถครีเอทแล้วก็สร้างสรรค์ให้มันเพิ่มคุณภาพเพราะฉะนั้นในการครีเอทเมนูแต่ละครั้งถึงพยายามหาอินกรีเดียนใหม่ๆแต่ยังคงอยู่ในคอนเซปต์ของอาหารไทยเพื่อเข้ามาสร้างสรรค์จานใหม่เพื่อให้มีความแตกต่างเพื่อให้ต่างชาติรู้สึกว่านี่แหละเป็นอาหารไทยโมเดิร์นที่ยังคงรสชาติความเป็นไทยแท้ๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ How are you today? Yeah. ถ้าเราไม่มีสติหรือเราควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยคืองานทุกอย่างมันก็จะพังหมดซึ่งศาสนาพุทธสอนเนี่ยคือต้องทำให้ใจเย็นลงและทำอะไรให้มีสติเสมอเพราะฉะนั้นในการบรรลุเป้าหมายต่างๆมันจะง่ายขึ้น